หลังจากที่ Financial Times รายงานโดยอ้างการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่สหรัฐและอิหร่านว่าการเจรจาลับระหว่าง2คู่ปรับจัดขึ้นที่โอมานเมื่อเดือนมกราคมโดยโอมานทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างทีมเจรจาอเมริกันกับอิหร่านเพราะ2ฝ่ายไม่สามารถเจรจากันได้โดยตรงแต่การที่กองทัพฮูตียังเดินหน้ายิงจรวดและปล่อยโดรนโจมตีเรือพาณิชย์แบบไม่หยุดหย่อนสะท้อนว่าการเจรจาที่โอมานไม่ได้ผลตามที่ต้องการแต่รายงานนี้ก็ไม่ได้ระบุชัดว่าเป็นเพราะอิหร่านปัดคำร้องของสหรัฐหรืออิหร่านพยายามเกลี้ยกล่อมกลุ่มฮูตีให้หยุดการโจมตีแล้วแต่ไม่สำเร็จการหาทางเจรจากับอิหร่านด้านหนึ่งก็สะท้อนมุมมองของเจ้าหน้าที่สหรัฐว่าปฏิบัติการทหารในภูมิภาคไม่ใช่วิธีเดียวที่จะป้องปรามกองทัพฮูตีได้แรงกดดันจากอิหร่านเป็นอีกหนทางหรือหนทางเดียวที่จะคลี่คลายสถานการณ์ขณะที่อิสราเอลก็ยังคงเพิกเฉยต่อข้อเสนอหยุดยิงล่าสุดของกลุ่มฮามาสที่ยื่นเสนอต่อผู้ไกล่เกลี่ยและสหรัฐครอบคลุมการปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงผู้สูงอายุและผู้ป่วยและกับการปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่ถูกคุมขังในอิสราเอลราว 700 ถึง 1,000 คนข้อมูลจากแหล่งข่าวระบุว่ากลุ่มฮามาสจะตกลงเกี่ยวกับการกำหนดหยุดยิงถาวรและมีการแลกเปลี่ยนตัวประกันและนักโทษชาวปาเลสไตน์รอบใหม่ซึ่งอาจมากถึง 1,000 คนและรวมถึงผู้ที่ศาลพิพากษาให้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตราว100 คนฮามาสเผยว่าต้องมีการเห็นชอบร่วมกันในเบื้องต้นเกี่ยวกับการเตรียมถอนทหารอิสราเอลออกจากฉนวนกาซาโดยกลุ่มฮามาสถือว่าเงื่อนไขดังกล่าวเป็นขั้นแรกส่วนแนวทางระยะที่ 2 คือการที่ต่างฝ่ายต่างปล่อยตัวนักโทษทั้งหมดอย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอลระบุว่าข้อเสนอดังกล่าวเป็นข้อเรียกร้องที่ไม่สมจริงพร้อมเดินหน้าอนุมัติแผนโจมตีเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาซึ่งกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรปาเลสไตน์ 2.3 ล้านคนใช้เป็นที่หลบภัยโดยทำเนียบรัฐบาลอิสราเอลออกแถลงการว่าเนทันยาฮูอนุมัติแผนการทั้งหมดเกี่ยวกับปฏิบัติการทางทหารของกองทัพในเมืองราฟาโดยไม่มีการระบุกรอบระยะเวลาและข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมเนื้อหาในแถลงการระบุว่ากองทัพอิสราเอลเตรียมความพร้อมสำหรับการอพยพประชาชนในพื้นที่ด้วยนอกเหนือจากการเดินหน้าแผนปฏิบัติการทางทหารทั้งนี้เมืองราฟาเป็นเมืองใหญ่ที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของฉนวนกาซาโดยมีพรมแดนติดกับอียิปต์และอิสราเอลประกาศชัดเจนว่าจะเป็นพื้นที่สุดท้ายของปฏิบัติการทางทหารภาคพื้นดินเพื่อปราบปรามสมาชิกกลุ่มฮามาสที่ยังหลงเหลืออยู่นับตั้งแต่สงครามปะทุเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566ด้านประธานาธิบดีโจไบเดนและแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐยังคงคัดค้านปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในเมืองราฟาโดยกล่าวไปในทิศทางเดียวกันว่ารัฐบาลวอชิงตันยังคงต้องการให้อิสราเอลนำเสนอแผนการชัดเจนกว่านี้เพื่อเป็นหลักประกันด้านความปลอดภัยให้กับประชาชนเมืองราฟาขณะที่ประธานาธิบดีมามูด อับบาสผู้นำปาเลสไตน์ก็ได้เรียกร้องให้สหรัฐและประชาคมโลกร่วมกันหยุดยั้งแผนการของอิสราเอลต่อเมืองราฟาเพื่อไม่ให้ชาวปาเลสไตน์ต้องเสียชีวิตและพลัดถิ่นไปมากกว่านี้หลังจากที่นายชักชูเมอร์ผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาของสหรัฐกล่าวปราศัยในการประชุมวุฒิสภาว่า5 เดือนของความขัดแย้งนี้เห็นได้ชัดเจนว่าชาวอิสราเอลต้องติดตามสถานการณ์และมีคำถามว่าเราต้องเปลี่ยนเส้นทางหรือไม่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญนี้ตนเชื่อว่าการเลือกตั้งใหม่เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เกิดการตัดสินใจที่ดีและเปิดกว้างรวมถึงทำให้เกิดกระบวนการเกี่ยวกับอนาคตของอิสราเอลในช่วงเวลาที่ชาวอิสราเอลจำนวนมากสูญเสียความมั่นใจในวิสัยทัศน์และทิศทางของรัฐบาลตัวเองชูเมอร์กล่าวต่อว่าอิสราเอลไม่สามารถอยู่รอดได้หากกลายเป็นคนนอกรีดนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูได้ทำให้โครงสร้างทางการเมืองและศีลธรรมของอิสราเอลอ่อนแอลงด้วยการตัดสินใจของเขาและเขาก็ไม่มีความสนใจเลยที่จะมีวิสัยทัศน์ที่ปูทางสำหรับสันติภาพแม้แต่ช่วงก่อนที่จะเกิดความขัดแย้งในปัจจุบันนี้โดยในฐานะผู้ที่สนับสนุนอิสราเอลมาตลอดชีวิตมันชัดเจนสำหรับตนว่าแนวทางของเนทันยาฮูไม่ตรงกับความต้องการของอิสราเอลอีกต่อไปตอนนี้ประชาชนอิสราเอลกำลังถูกขัดขวางด้วยการควบคุมวิสัยทัศน์ที่ติดอยู่ในอดีตตอนนี้มีใครกันบ้างที่คาดหวังให้นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูทำสิ่งที่ต้องทำเพื่อทำลายวงจรแห่งความรุนแรงเพื่อรักษาความน่าเชื่อถือของอิสราเอลบนเวทีโลกและทำงานเพื่อแก้ไขปัญหา2 รัฐหลังคำกล่าวของซูเมอร์ถูกเผยแพร่ออกมาโดยฮาลีโซเฟอร์
CEO สภาประชาธิปไตยชาวยิวแห่งสหรัฐก็ได้โพสต์ลง X ระบุว่าชูเมอร์ได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กับการเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งในอิสราเอลเพื่อมาแทนที่เนทันยาฮูเขากล่าวถึงสิ่งที่ชาวยิวอเมริกันส่วนใหญ่กำลังคิดเนื่องจากมันเกี่ยวข้องกับความมุ่งมั่นของเราที่มีต่ออิสราเอลและความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของตนในฐานะประเทศที่ปลอดภัยและเป็นประชาธิปไตยเขาทำได้ดีมากที่แสดงให้เห็นถึงความชัดเจนทางศีลธรรมความเชื่อมั่นและความเป็นผู้นำอย่างไรก็ดีคำกล่าวของชูเมอร์ก็ได้ถูกโต้กลับทันทีจากอิสราเอลโดยทางพรรคลิคูดของเนทันยาฮูก็ได้ออกแถลงการระบุว่าอิสราเอลเป็นประชาธิปไตยที่เป็นอิสระและภูมิใจที่ได้เลือกนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูเป็นผู้นำที่ได้รับเสียงสนับสนุนจากคนส่วนใหญ่ซึ่งตรงกันข้ามกับคำพูดของชูเมอร์ทั้งนี้ประชาชนชาวอิสราเอลต่างสนับสนุนชัยชนะเหนือกลุ่มฮามาสกันทั้งสิ้นและปฏิเสธถึงความเผด็จการระหว่างประเทศที่คิดจะสถาปนารัฐก่อการรัฐปาเลสไตน์รวมถึงต่อต้านการคืนอำนาจของปาเลสไตน์ไปยังฉนวนกาซาด้วยด้านนายเบนิแกนส์รัฐมนตรีกระทรวงสงครามของอิสราเอลก็ได้โพสต์ลง X ว่าชูเมอร์เป็นเพื่อนของอิสราเอลที่ช่วยเราได้มากแต่เขาทำผิดพลาดในการพูดของเขาอิสราเอลเป็นประชาธิปไตยที่เข้มแข็งและมีเพียงพลเมืองประเทศเท่านั้นที่จะกำหนดความเป็นผู้นำและอนาคตของตนได้การแทรกแซงจากภายนอกในเรื่องนี้ถือว่าไม่ถูกต้องและยอมรับไม่ได้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ